นะครับในฐานะของเทนตักทีมสตาร์กัปตันก็ต้องมาลงเมนอีเวนต์อยู่แล้วผมในฐานะลูกทีมสตาร์นะครับก็ต้องมาลงเมนอีเวนต์ถูกต้อง ไฟล์ดี ถูกต้องแปลว่าดีแน่นอนแปลว่าดีแน่นอนแล้วดูข้างหลังเรานี่เป็น The Wall of Champions ไม่แน่ว่าหน้าของผมหรือว่าหน้าของตูนมันอาจจะไปอยู่ในนี้ก็ได้ถูกไหมล่ะเนี่ยเก๊กรอเลยก็หวังว่าจะทำเมนอีเวนต์ให้ดีที่สุดไฟล์ดีแน่นอนOkay. Me too. 51 C8. Oh, no. 51. Yeah. เหลือตอนสุดท้ายอันดับหนึ่งอยู่ในห้องต้องไปนั่งเปิดฉากดูว่าใครคือใครใช่ไหมคือตั้งกล้องส่วนตัวตั้งซูมได้เลยสวัสดีค่ะแฟนๆชาวเทนตากตอนนี้ฝนก็มาถึงแล้วนะคะ APT ฟุกุโอกค่ะก็เป็นวันแรกเลยแล้วก็เป็นทริปสุดท้ายของการแข่งโป๊กเกอร์ของปีนี้ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะก็มาตามล่าหา ITM ของ Main Event ค่ะเพราะว่าตลอดทั้งปีที่ฝนเริ่มแข่ง Main Event มาเนี่ยครั้งล่าสุดก็คือ Bubble ไป 8 คนก่อนจะ ITM ครั้งนี้แหละค่ะเราจะมาตามหา ITM Main Event แล้วก็อยากจะมาล่าถ้วยสิงโตตัวใหญ่ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าทริปนี้จะเป็นยังไงปิดท้ายปีได้สวยหรือเปล่าเจอกันค่ะ
มแล้วด้วยประกอบร่างให้ ไม่ใครก็ใครเอา 20,000รีบายดีกว่า เหนื่อยฟรีพวกนี้เลยออกมาต้องบอกเฉยเลยตีเล่นอะไรอยู่ไหนลองดูตรงนี้ อุ้ยกับคนนะตก พรุ่งนี้มีกำลังใจตื่นหน่อย วันนี้เล่นเมนอีเวนต์ไฟดีครับผมก็สถานการณ์ค่อนข้างดีครับ ชิปเข้ารอบเดย์ทู170,000ก็ถือว่าเยอะค่อนข้างเยอะมากครับ ได้แค่สุดท้ายเลยครับ แล้วก็ดับเบิลอัพขึ้นมาเป็น170,000จากประมาณ 80,000ครับผมเดี๋ยวไปลุยต่อเดย์ทูครับพรุ่งนี้ เป็นวันที่ค่อนข้างเฉาใจนะครับ แต่ว่าเราก็มาวันนี้เราก็มีไฟต์เดียวให้เล่นนะครับ ไปลุย Day 2 let's go ฝนเพิ่งจบรายการเมนอีเวนต์ค่ะ เข้า Day 2 ไปด้วยชิปจำนวนน่ารักของเราชอสแต็กประมาณนึง แต่ว่าก็แฮปปี้ค่ะ เราไปเล่นรายการอื่นมาก็เลยลงเมนอีเวนต์ค่อนข้างเลทนะคะ ก็รู้สึกว่าแฮปปี้กับแทนที่เลือกแล้วก็การตัดสินใจในครั้งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ไปสู้กันต่อส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคครับ จบแล้วนะครับกับ Day 1 นะครับ ก็ตอนนี้เหลือชิป 36,000 ครับ น้อยนิดมากๆ เดี๋ยว Day 2 ก็พรุ่งนี้น่าจะต้องมาฟลิปครับ กับ 8 Big Buy ครับผม แทนในท้ายประมาณ 70,000 แค่ท้ายที่เพิ่งอัพเลยเหรอ แทน ไปไม่ แท ได้ นท้ายสุดก็คือผมเปิดครับแทนยักษ์ ต่อบาย มอบาย ชิปนี้เป็ด ผมคอ เอ็กซ์ซับ ขอผมฟันเลย ค่ะ ตอนนี้ก็ Day 2 นะคะ ผ่านไป 2 เบรกแล้วค่ะ อีกประมาณ 40 กว่าคนนะคะ ก็จะเข้าสู่ ITM ค่ะ ซึ่งฝนก็มีแฮนด์แอคชั่นมากมายนะคะ แล้วก็กลับไปสู่ช็อตสแต็กแล้วตอนนี้กลับมาอยู่ในสแต็กที่เล่นได้ค่ะ ประมาณ 30 กว่าบิ๊กค่ะ คือเมื่อกี้มี P-FOP ฝน AK vs AA ค่ะ Open End แต่ว่าคือ all in กัน P-FOP อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่า FOP ฝนก็มี Open End Stage แต่ว่าก็ไม่ติดนะคะ ก็ทำให้ฝนกลับมาช็อตมากๆ ตอนนั้นเหลือแบบต่ำกว่า 10 Big Bar อีกตอนนี้ก็มีแอคชั่นมากมาย แล้วก็กลับมาในสแต็กที่เล่นได้ค่ะ ก็เป็นตัวแทนทีมสตาร์คนเดียวที่ยังอยู่ใน Main Event Day 2 นะคะ จะทำภารกิจแทนเพื่อนๆเองค่ะที่ยก PG บวก1เอาเลสมาแบบ 2.5 อะไรเงี้ยกดรีเลสคูณ3อีกกด BAK ออฟ โอเค เขาเอาอีกสายเพื่อไปนับไป ก็จริงๆครับ 60ได้คนมีแบบ 7-80 60มันซิทูเอชั่นเหนื่อยอ่ะเขาอาจจะเอาเอ็นด้วยคู่แจ็คคู่ควีนเราอาจจะต้องคอ แต่หมายถึงว่าผมว่าพอด้วย AK เอาไปเขาถือ AA แต่ว่าเดือนนิดนึงแล้วก็กลับมาทีม3 สกอร์ที่กดปีเธอแค่ไม่รู้ว่า60 7-80 ปีกับกดคนคอได้ไหมเพราะว่ากดก็ดีฟเขาก็ดีฟ คือเราอาจจะต้องถ้าเราเล่นทรีเวนเราอาจจะต้องคอแล้วทีเวนใหญ่อ่ะมันต้องดูว่าคนนี้เล่นประมาณไหนถ้าคนนี้มันมั่วหน่อย ข้างเรียวแทนแต่ เรา ว่า สแนปแต่ว่าถ้าเรื่องเรียวแฮนนี่ แต่ AK มันก็หมอบยากอ่ะเพราะเขาเล่นคู่ควีนแบบนั้นเหมือนกันเขาเล่นคู่แจ็คแบบนั้นเหมือนกันเราก็ฟลิปตรงกลางก็เยอะแล้ว คิดว่าแฮนด์เนี้ยสิ่งไซส์ที่ทำได้คือทรีเวนน้อยลงนิดนึงจาก2เป็นเราใช้มาไซส์ประมาณ2.5เพราะเป็นเออร์ลี่เจอเออร์ลี่ถ้าเป็นเลทเจอเลทเราอาจจะใช้ไซส์นี้ได้ถ้าเป็นแบบเออร์ลี่เจอเออร์ลี่เราอาจจะ คอจะใหญ่มากกว่า เดี๋ยวเขาโฟเบนเล่นได้ แต่เขาก็เลือกเอา10 กว่าวิมาเลย แปลว่าเก็บเป็นอินโฟเมชันไว้ การที่ปกติอะเราเล่น AA จะไม่ค่อยเล่นแบบนี้จะอยากให้เล่นใหญ่มากขึ้นแต่เขาอินแบบเนี้ยหมายความว่าครั้งนี้ที่เขาทำแบบนี้จะมีคู่เองคู่กินได้ แต่ตอนนี้มันคงไม่มี 60 แล้วแหละ มันคงแบบเวลวันไฟอ่ะ เขาเอาตังค์หนูไปใช้อยู่แต่เรายังนั่งอยู่ข้างกัน แต่พอถูกแล้วครับ ผมว่ามัน กดไม่เคยเล่นดีสแต็กมากเลยก็เลยแบบ คือผมอาจจะไม่ชัวร์ว่าคอถูกในฟิลแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าแบบมีโปรอ่ะข้ออินด้วยคู่แจ็คคู่ควีนอะแต่เราไม่รู้คนนั้นเนี่ยเป็นใคร
ตอนนี้นะคะเป็นเบรกที่ 3 แล้วก่อนดินเนอร์เบรกยาวๆ คือตอนนี้เหลืออีกแค่ 3 คนเท่านั้นจาก ITM ผลมีอยู่ประมาณ 21 บิ๊กซึ่งก็ถือว่ายังเล่นได้แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความระทึกใจ เราต้องรอแฮนด์ที่ดีที่สุดแล้วก็ไทยมากๆค่ะเพราะคิดว่ายังไงก็อยากได้ ITM ก่อนจะเป็นเมนอีเวนต์ครั้งแรกที่ฝน ITM ค่ะอันนี้เราตั้งเป้าสั้นๆไว้ก่อนเดี๋ยว ITM แล้วค่อยว่ากันต่อค่ะตอนนี้เบรกแป๊บหนึ่งค่ะ Turn card, please. We have a 4 of spades, queen of spades, deuce of clubs, 7 of diamonds, deuce of diamonds. Let me see the all-in hand first, please. All-in has ace king, so he's got deuce with the ace king. I got a 65 for 6 high. I got pocket nines though. Pocket nines. All right, please wait, sir, because we do have an all-in on another table. We have a half congratulations, everybody. You are in the money. You might be one player deeper in the money. หรือยังมีคนตกหรือยังตกหรือยังจะได้ไม่ทีจะได้ Guys, that's a misclick, guys. Deepankar Gupta from India. We got the 7 of diamonds, deuce of hearts, 9 of clubs, deuce of diamonds. We're all in here. Let's see, gentlemen. I got ace 9 of diamonds for a top pair and a diamond draw against queen 9 for also top pair. The kickers in play here. We got 9s and deuces to the ace, 9s and deuces to the queen. So are all-in players looking for a deuce or a 9 to finish the house, or a queen to hit his kicker? River card. It's a jack of diamonds to finish the flush. Unlucky, sir. Congratulations, everybody. You are in the money. One deeper in the money. At APT Fuqua 2024. น้ำตาจะไหลหิวข้าวแล้ว I Lord King เป็นตัวแทนทีมสตาร์ค่ะ เข้ารอบแล้ว Those last 2 players will Oh. ค่ะก็เป็นการ ITM ในเมนอีเวนต์ครั้งแรกของฝนนะคะ แล้วก็หลังจากITM แล้วฝนก็ดับเบิลอัพมาครั้งหนึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ดินเนอร์เบรกค่ะ เดี๋ยวอีก 70 กว่านาทีกลับมาตอนนี้ฝนมีอยู่ 16 บิ๊กค่ะ ก็ยังพอเล่นได้ตามระบบค่ะ แล้วก็คิดว่าจะเล่นตามสเต็ปของเราต่อไป แต่ว่าตอนนี้ก็คือถือว่าบรรลุเป้าหมายของการมาทัวร์ครั้งนี้แล้วค่ะ เพราะว่าฝนอยาก ITM Main Event คือเล่นทัวร์มา 1 ปีเต็มยังไม่เคย ITM Main Event เลย อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไปกันต่อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ต่อนะคะค่ะก็กลับจากดินเนอร์เบรกนะคะฝนก็มีแอคชั่นอะไรประมาณหนึ่งสแต็กมีอยู่ประมาณ 25 บิ๊กค่ะ UTG มีอยู่ 18 บิ๊กเขา all in เลยฝนเป็นบัตทอนนะคะถือ A Queen of Suit ก็เลยแจม all in ไปก็เป็น all in P-flop กันก็โชว์ดาวเขาถือ A Jack of ฝนถือ A Queen of ค่ะซึ่งเราก็นำอยู่แต่ว่า flop Jack แล้วก็ไม่มี Queen อีกทำให้เขาเนี่ยดับเบิลอัพไปส่วนฝนน่ะก็เหลือประมาณแบบ5 Big Buy ข้างหลังนะคะเราก็ได้ A Queen อีกตอนเป็นตำแหน่ง small buy ค่ะทีนี้บัตเทิลเขาเลสมาฝนเป็น small buy ฝนก็ all in เขาก็ call เพราะว่าเขาดีกว่าฝนเยอะเขาก็โชว์ดาวมาเป็น 2-2 ฝนมี A Queen of Suit นะคะฟอบไม่ติดอะไรคู่ 2 ก็เลยได้ไป
ก็เลยจบกิจกรรมเมนอีเวนต์ไม่ได้เข้า Day 3 ค่ะ แต่ว่าก็เป็นเมนอีเวนต์ครั้งแรกที่ฝนเข้า ITM ค่ะ ก็คิดว่ามาได้ไกลแล้วก็ตัดสินใจได้ดีที่สุดในทุกๆแคนที่ทำได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะคะ ปีหน้าเอาใหม่ มาถึงแล้วครับผมกับทัวร์สุดท้ายของปี APT ฟูกัวครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเช็คอินก่อนพร้อมไหมทุกคนถ้าพร้อม let's go ไปกัน ครับผมแล้วตอนนี้ผมลงเครื่องมาแล้วครับเครื่องบินเหรอเครื่องตัดหญ้าอันนี้ผมหยอกเล่นนะผมลงเครื่องบินมาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ฟูกัวแล้วผมบอกเลยว่าโรงแรมสวยมากงั้นเอาเป็นว่าเราจะขึ้นไปเก็บกระเป๋าแล้วก็ตั้งอกตั้งใจนอนสักตื่นหนึ่งนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะไปแข่งกันครั้งแรกตื่นเต้นมากเลยไม่รู้จะได้อะไรกับเขาหรือเปล่าไปติดตามชมกันครับไปครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปลง ครับผม ทัวร์นาเมนต์แรกของอาไทย ใช่ ซึ่งก็คือ เทอร์โบครับผม เป็นทัวร์นาเมนต์เทอร์โบตอน1 ทุ่มใช่ไหม ใช่ครับ อ่า แต่กินข้าวก่อนแหละ แต่ แต่ ว่า ว่า ก่อนหิวมาก ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่า เป็นไงความรู้สึกแข่งครั้งแรก มันรู้สึกว่าผมว่าที่เนี่ยต้องมีห้องสำหรับแชมป์ซึ่งต้องเป็นผมแล้วล่ะ คือเมื่อกี้เดินเข้ารีเซพชันถามไปเลยว่า where is the champion room yes เขาบอกว่าไง เขาบอกว่ามีแต่คนที่พักเขาไม่ใช่มึงเขาบอกเนี้ย ครับผมก็เดี๋ยวรอดูครับ วันนี้วันแรกนะครับผมก็ลงรายการเทอร์โบครับผมตอนนี้ก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยเหมือนจะยังมีผู้เล่นไม่เยอะแต่ว่าอีกไม่นานน่าจะเข้ามากันแล้วครับ พนักงานน่ารัก แค่นี้ผมแฮปปี้แล้ว เล่นไทยเล่นเอกสีไงชนะละ เรียนเชิญกับตันครับ เป่ากระหม่อมไปทีผมเห็นแววแชมป์ในตัวคุณนี่สิงโตนี่เกาะหลังอยู่แล้วเกมอดทนรอสปอตที่ดีแหนช้านิดนึงสปอตที่ได้เปรียบทึบเอาไว้ ไม่ต้องรีบ ได้ครับไปครับแปลปีเชียร์กลับบ้านกันรายการแรกในชีวิตฮะอันนี้เป็นรายการเทอร์โบครับผมตื่นเต้นมาก แต่คิดว่าคงแชมป์แหละไม่กลัวเต็มที่เลยนะกลัวตัวเองรันดีเกินไปดูกันครับ ครับแตกเป็นที่เรียบร้อยครับผมใบแรกนะฮะก็ผมถือ Pocket 8 ครับเชอร์64ซูทเปิดฟอบมาเขาติดฝัดเลยเรียบร้อยจบครับ ตามระเบียบ ลงเล่นอะไรครับในงานนี้ เทอร์โบพี่ ตอนนี้เป็นไงครับ ตกแหละแต่ว่าเล่นพลาดด้วยความเอาผมมาครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากทั้งที่ มือสั่น มันเล่นเราเลย แต่เรากลับไม่เด็ดเราเล่นแบบเราเล่นเช็คแบบอย่างเดียวเลยเราไม่ เราใจเย็นๆเนี่ยคิดเดี๋ยวเนาะอ๋ออันนี้มันเบสนะมันเช็คนะเราค่อยๆใจเย็นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ ไม่มีท่าอะไรเลยรีเช็คเลสไม่ทำไม่อะไรทั้งสิ้นเช็คโชว์ดาวอย่างเดียว เพราะว่าครั้งแรกใช่ไหมแต่จะต้องลองแบบชินสนามนิดนึงอ่ะ ครับ ไม่ให้ตื่นแล้วเดี๋ยวเราพอเราแบบมีสมาธิกับมันมากขึ้นเราก็จะเล่นแอคชั่นเราได้ เมื่อกี้ผมเป็นวิดบายแล้ว8 เดียวเป็นสเตจวันกลาง8 เดียวแล้วผมก็8 เลนเรานี่หว่า เล่นเล่า ทำไมไม่เป็นวะถ้าเป็นก็โปรหมดเพราะมีแค่มิดเดิลแพร์คนที่โชว์ดาว ก็ถือว่ายังไม่กล้าเล่น ใช่พี่ใช่เล่นพลาดพรุ่งนี้น่าจะเริ่มใหม่ พรุ่งนี้เราเล่นอะไรครับ พรุ่งนี้น่าจะหาอีเวนต์เล็กๆเล่นพี่
ก็ดึกๆก็น่าจะมีพวกนี้แหละสนุกๆ ใช่พี่ กลางวันก็เที่ยว ใช่ครับ ครับลองดูครับสู้ๆครับ ขอบคุณครับครับผมก็เมื่อกี้พี่เต้นมาปรึกษาการเล่นเราก็ได้ให้คำแนะนำพี่เต้นไปพี่เต้นอาจจะตื่นเต้นครับผมเราก็ให้คำปรึกษาพี่เต้นไม่หรอกแมนเมื่อกี้ตกครับตกได้แบบก้องแก๊งมาก แต่มันทำอะไรไม่ได้พี่มันเหลือแบบ10 กว่าบิ๊กอะแต่มันก็คิง10 ก็ออินแตกครับผมไม่มีอะไรพรุ่งนี้เจอกันใหม่ 50 Vietnam Golf by White Place comes the registration area.ครับผมแฮนด์เมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อกี้ผมช็อตจัดๆเลย ผมก็ออินด้วย A6 ซูทแล้วเขาก็รับออินผมเนี่ยเขาโมโหปาจานแล้วอ๋อไม่ใช่ คือเขารับออินผมด้วยไพ่70 ออฟซูทฟอบตกมาเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย7 กับ 6อ่ะผมมีแพ้ 6เขามีแพ้ 7เพื่อนตกเป็น A ยิ้มเลยทูแพ้แล้วอะต่อให้ตก 10เขาก็แพ้ผมใช่ไหมต่อให้ทูแพ้ก็แพ้ผมอะเรียบร้อยตกวันการ์ดฝัดเดทเลยเขาฝัดครับผม เล่นมากเลยครับ แต่ว่าค่อยๆไปเหลือ9 คนแล้วถือไม่ได้วะโอ้เยอะเกินจริงเล่น Single Day High Roller มาครับ เข้า Final Table แล้วก็จบที่3ไปครับเมื่อกี้ All in A7 กับ King 9 ก็ตามทรงครับ River โดน King ไว้ นี่ต้องบอกว่าตอนแรกนำอยู่เยอะมากๆเลยตั้งแต่เข้า Final Table นำแบบแทบจะแบบ40% ของชิปทั้งหมด แต่ว่าก็โดนแบบว่าแบดบีทไปหลายอันเหมือนกัน แต่ว่าก็มีเล่นดีด้วยแล้วก็เล่นไม่ดีด้วยเช่นกัน ก็นั่นแหละครับตามทรง ผู้หญิงเดี๋ยวนี้เล่นโป๊กเกอร์กันเก่งมาก เดี๋ยววันนี้จะพยายามนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง ค่ะก็ Women's Event นะคะก็โหแบบเข้ามาที่ 14 แล้วแบบช็อตสแต็กมากๆคือแบบอุดหวิดจะไปหลายทีมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
จนสุดท้ายได้พ็อกเก็ตก็เลยall in เอ็ดคิงรับนะคะเขาติดทั้งเอ็ดทั้งคิงเลยแต่ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าทุกคนที่อยู่เนี่ยคือเราแบบช็อตสแต็กคือเราแบบพร้อมตกอยู่ทุกเมื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะที่ได้เล่น Women's Event มีแต่คนเก่งๆค่ะ 哇，你太大了，怎么有这种来？ ให้เขานับอีกนะ 65, 20. ไปบอกเขาข้างนอกเร็ว คืออาร์มี่ค่ะมาจากไทยแลนด์บอมเทเลนด์ครั้งนี้คือครั้งแรกตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าจะชนะด้วย เอาจริงอะบายอิน2 รอบนะ รอบแรกก็คือแบบว่ามันหมดเร็วมากอะไพ่ไม่รู้ว่าไพ่ไม่ดีหรือว่ายังไงแต่เราคิดว่าเราเล่นไม่ดีมั้งอยากให้มาลองเล่นกันนะคะ นี่มาครั้งแรกก็ยังชนะเลย คิดว่าถ้าใครแบบเล่นกับเพื่อนฝึกเล่นบ่อยๆถ้ามาก็คิดว่าก็คงจะเข้ารอบลึกๆหรืออาจจะชนะเหมือนนี่ก็ได้ค่ะ ตีไม่เอาจริงว่ะตีไม่เอาจริงว่ะ
ำหน้าไง ชื่อติงค่ะ เล่น No Limit Hoem Single Re-entry ค่ะ กดดันมากบอกมีนหลายรอบมากว่าเกือบเลิกเล่นแล้วว่าทำไมโป๊กเกอร์มันยากงี้ให้โป๊กเกอร์เป็นอะไรที่ยากอย่างเดียวในชีวิตได้ไหมไม่เคยรู้สึกว่าทำอะไรยากขนาดนี้ก่อนเลย มีหลายช็อตที่ช็อตลงไปแล้ว แต่ว่าก็เหมือนดับเบิลอัพกลับมาได้แบบไพ่แบบแฮนด์ได้พอดีจังหวะพอดีมีคนอออินใส่ตอนคู่เอกตลอดเลย ก็เป็นบับเบิลเกิลมาหลายรอบละ รอบนี้สักทีดีใจมากค่ะ เพราะว่ายังไม่เคย ITM เลยเคยแต่ได้แชมป์ได้แชมป์แล้วค่ะ ไฟนอลเทเบิลครับไฟนอลเทเบิลครับผม ไฟนอลเทเบิลแล้วครับตื่นเต้นมาก ทำไมชิปน้อย นี่ทำให้ดู ไปเชียร์นะคะออกอินอย่างเดียวเลย เป็นรูมเมทกัน เป็นรูมเมทกันฮะ เข้าไฟนอลทั้งคู่ครับ นอนด้วยกันคืนนี้ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเอาสิงโตไปไล่ตีกัน ไปกัดกัน เนี่ย อีกแล้วครับ ดวงดีอีกแล้วครับ ตัวที่ 3 แล้ว